กับถนนเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของอุบัติเหตุถือว่าเป็นเรื่องปกติที่สุดเพราะว่าถนนก็เป็นทางสัญจรไปมาซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าบุคคลใดดูแลถนนหนทางอันเป็นสาธารณะดูแลศาลาริมทางอันเป็นสาธารณะดูแลแหล่งน้ำต้นน้ำภูเขาป่าไม้อันเป็นของสาธารณะด้วยเจตนาบริสุทธิ์บุคคลนั้นชื่อได้ว่าได้บุญหาประมาณไม่ได้พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้แบบนี้ว่าบุคคลใดได้ดูแลสิ่งใดอันเป็นสาธารณะบุคคลนั้นก็ย่อมมีบุญมากดังนั้นถนนที่เรากำลังสร้างกันอยู่ถึงเราจะเป็นเฟืองจักรเฟืองหนึ่งแต่ก็ถือว่าจะขับเคลื่อนได้ก็ต้องอาศัยเฟืองจักรเล็กๆหรือว่าเราอาจจะเป็นจิ๊กซอว์เล็กๆตัวหนึ่งแต่เชื่อว่าถ้าจิ๊กซอว์ตัวของเราเนี่ยขาดไปรูปภาพนี้ออกมาก็ไม่สวยแน่นอนดังนั้นจึงอย่าได้คิดว่าเรามีอะไรที่ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นนายใหญ่นายโตถึงจะมีนายแต่ละลำดับขึ้นไปแต่ก็ขอให้นึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกับเราเป็นองค์ประกอบของหน่วยงานที่จะทำให้ขับเคลื่อนไปกันได้บางทีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสายของเราอาจจะไม่ได้จบสายวิทย์เนี่ยก็เรียนยากหน่อยเรียนวิทยาศาสตร์สายวิทย์ก็จะไปเป็นพวกเป็นแพทย์เป็นวิศวกรแต่เมื่อเป็นสายวิทย์ไม่ได้แล้วก็เป็นสายศิลป์ก็ได้สายศิลป์นี่ก็จะเป็นพวกสับเปลือแล้วพวกนี้พอได้อยู่นะงั้นในหน่วยงานเนี้ยถนนเนี่ยมันต้องมีการออกแบบใช่ไหมถนนมีการออกแบบบางทีสายวิศวกรก็คือสายของการคำนวณในเรื่องของการกะระยะถ้าเราจะบอกวิศวกรเก่งอย่างเดียวก็ไม่ได้ซัมซุงเนี่ยเราเชื่อว่าสมรรถนะของซัมซุงหรือออปชันของซัมซุงฟังก์ชันต่างๆเนี่ยยังไงก็สู้ iPhone เขาไม่ได้แต่ว่าสายวิทย์ของเขาคือการดีไซน์เนี่ย iPhone สู้ไม่ได้งั้นบางทีเนี่ยสายศิลป์มันก็มีประโยชน์มากกว่าสายวิทย์ก็มีในบางทีหรือเหมือนที่ทำน้ำมนต์เมื่อสักครู่นี้ก็คือน้ำมนต์เมื่อเราหยดความร้อนลงไปเจอกับน้ำเย็นก็ทำให้น้ำสามารถที่จะดับความร้อนของเทียนได้ก็เหมือนในหน่วยงานทุกหน่วยงานเหมือนกันบางทีหัวหน้าร้อนถ้าลูกน้องร้อนด้วยก็คงยากที่จะอยู่กันได้หรือว่าถ้าเย็นทั้งคู่เนี่ยได้ประโยชน์กว่าแต่ถ้าร้อนพร้อมกันเนี่ยยังไงซึ่งก็ไม่ดีดังนั้นการทำน้ำมนต์ถ้าจะเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดน้ำมนต์จะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือจะต้องเป็นน้ำมนต์ที่ทำให้เกิดความเข้าใจว่าน้ำมนต์นี้เราทำก็เพื่อเป็นการอุปมาอุปไมยความขลังความศักดิ์สิทธิ์จากสมาธิจิตของพระก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าจะให้ได้ผลจริงๆชัดๆนั่นก็คือการได้เห็นว่าความร้อนในที่ทำงานมีแน่นอนบางทีนายก็สับโขกและถ้าลูกน้องสับปรับก็อยู่ด้วยกันยากลูกหลานสับปรับพ่อแม่สับโขกก็อยู่ด้วยกันยากทั้งสองสับก็คงไม่มีความสำเร็จอยู่ด้วยกันได้เลยฉะนั้นเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยอาตมาหยิบตลับปัดมาแล้วอาตมาก็ลืมดูว่าพระพุทธรูปเนี่ยอยู่ด้านนี้พอตั้งตลับปัดได้อาตมาก็ตั้งตลับปัดท่านี้แล้วก็หลับตาให้ศีลพอให้ศีลไปก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันที่ทำไมโยมหัวเราะกันคิดคักพอลืมตาขึ้นมาตกใจมาจักเอ๋กับพระพุทธเจ้าหันพระพุทธเจ้าหันหน้ามาตรงกับเราพอดีความจริงต้องหันพระพุทธเจ้าออกแต่ไม่รู้จะทำยังไงหันด้านนี้ไปหาโยมแล้วพอลืมตามาโยมก็บอกอาจารย์หันตลับปัดผิดท่าแล้วอาจารย์ก็เลยตอบกลับไปว่าเจริญพรโยมวันนี้ที่หันตลับปัดทางนี้ไปหาโยมเพื่อที่จะบอกว่าชีวิตของเราว่างเปล่าไม่มีอะไรตอนเกิดมาเราก็ไม่มีอะไรตอนตายไปแล้วก็ไม่มีอะไรตอนอยู่นี่ก็อย่าทำตัวให้รู้สึกว่ามีอะไรไม่งั้นปัญหามันจะเยอะฉะนั้นเราเกิดมาก็ไม่มีอะไรชีวิตเราล้วนแต่ว่างเปล่าทั้งนั้นขอเจริญพรเอาตัวรอดไปได้ครั้งหนึ่งแต่ความจริงเห็นไหมมันก็เป็นปฏิภาณเพื่อที่จะให้เกิดธรรมะได้ดังนั้นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราทุกอย่างเลยล้วนแต่เป็นอุปกรณ์ในการดำเนินชีวิตร่วมกันการ
อยู่ร่วมกันในทีมงานเดียวกัน ถ้าคนหนึ่งมีความสามารถอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็อย่าบอกว่าคนนี้บกพร่องคนนี้สมบูรณ์เพราะจริงๆก็ไม่น่าจะมีใครสมบูรณ์ เราเคยเห็นคนตาบอดคนตาบอดกับคนขาขาดแต่เข้าไปด้วยกันได้ คนตาบอดไม่เห็นทางคนขาขาดบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเป็นตาให้แต่ช่วยอุ้มฉันหน่อยแล้วกันแต่ฉันนั่งรถเข็นแล้วช่วยเข็นฉันไปหน่อยช่วยเป็นขาแทนฉันทีหนึ่งฉันไม่มีขาแต่คุณมีขาคุณเป็นขาแทนฉันไม่มีฉันมีตาแต่คุณไม่มีตาก็เป็นตาเป็นขาแทนกันสองคนสามารถที่จะจบลงได้ในคนคนเดียวกันก็จึงบอกว่าการทำงานในองค์กรในหน่วยงานเดียวกันแน่นอนที่สุดเป็นมาตรฐานที่เราทุกท่านทราบดีว่ายังไงก็คงไม่มีใครที่จะสมบูรณ์เต็ม100%คงไม่มีใครที่จะสมบูรณ์นะอาหารถ้าเราจะบอกว่าเราไม่ชอบพริกกินพริกแล้วเผ็ดเหลือเกินถ้าเราบอกว่าเราไม่ชอบตะไคร้เราไม่ชอบหัวคาเราไม่ชอบไข่เราไม่ชอบเนื้อหมูเราไม่ชอบให้กินเนื้อหมูอย่างเดียวเราก็ไม่เอาให้กินตะไคร้อย่างเดียวเราก็ไม่เอาแต่เราก็ไม่ปฏิเสธว่าถ้าในอาหาร1 จานเอาตะไคร้ใส่ไปนิดหัวขาใส่ไปนิดหมูใส่ไปนิดไข่ใส่ไปหน่อยเนื้อปลาใส่ไปนิดเชื่อเลยว่าเราทุกคนจะไม่ปฏิเสธเลยว่าอาหารจานนี้มันที่สุดของความอร่อยดังนั้นในที่ทำงานถ้าเราคิดว่าเป็นการเฉลี่ยเป็นการแบ่งปันความสุขจากลูกจ้างคนเล็กคนน้อยที่อยู่ทำงานกับหัวหน้ายิ่งใหญ่นายโตแต่สุดท้ายเราก็เมื่อยืนแล้วหัวใจเราทุกคนมันอยู่ในระนาบเดียวกันหมดเลยความสูงคงไม่ต่างกันมากนักยกเว้นแต่มาลีดวงดีผู้หญิงสูงที่สุดในโลกที่เพิ่งตายไปอาจจะหัวใจสูงกว่าเขานิดนึงนั่นก็มาพร้อมกับโรคหัวใจเหมือนกันฉะนั้นวันนี้ก็จึงโดยใจความต้องการให้เราท่านทั้งหลายได้ข้อคิดร่วมกันว่าลองดูเถอะรอบๆตัวเราล้วนแต่มีธรรมะเตือนใจมีสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นในมิติที่ว่าเราต้องเกื้อกูลถ้าเราเกื้อกูลกันไม่ได้สังคมนี้ก็อยู่ด้วยกันยากพอสมควรเหมือนกันนั้นถ้าเราเกื้อกูลกันได้ก็ขับเคลื่อนประเทศนี้ไปด้วยกันได้ไม่นานหรอกโยมไม่เกิน200 ปีคนลืมเราหมดดูที่ในรอบ200 ปีที่ผ่านมาให้เราจำชื่อใครได้บ้างอย่างมากก็สมเด็จพระนเรศวรสมเด็จพระเจ้าตากสินก็ไม่มากแต่ตอนนี้บางทีมนุษย์มีความรู้สึกเหมือนกับว่าทำเหมือนกับว่าเราจะอยู่เป็น1,000 ปีแต่ความจริงเมื่อเราตายลงไม่เกิน5 ปี10 ปีก็จะเริ่มเลือนลางแล้วถ้าพูดถึง100 ปี200 ปียิ่งไม่มีใครจำเราได้เลยดังนั้นถ้าใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มีความสุขกับงานที่ทำก็ถือว่าเป็นสิ่งประเสริฐแล้วดังนั้นจึงได้ขอให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ของผู้ที่ทำงานตามคำสั่งพระพุทธเจ้าว่าได้ทำสิ่งที่เป็นทางสัญจรสาธารณะอันจะได้บุญหาประมาณไม่ได้มีแหล่งน้ำ2 ข้างทางเราได้มา1 ถนนแต่เราได้2 แหล่งน้ำก็คือแหล่งน้ำที่อยู่2 ข้างฝั่งถนนเมื่อเราได้ถนนมาเราก็ไม่ปฏิเสธว่าเราก็มีแหล่งน้ำสำหรับเรือวิ่งได้ไปคู่กันทั้งล้อรถและท้องเรือก็จึงได้กล่าวธรรมะโดยสังเขปว่าสิ่งที่ท่านทั้งหลายทำมาดีแล้วและรักใคร่สมัครสมานกลมเกลียวเพื่อสร้างความสมดุลให้กับชีวิตในการดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไม่มีความทุกข์ร่วมกันวันนี้อาตมาภาพจึงขออำนวยอวยพรให้เราท่านทุกท่านจงทำงานด้วยความราบรื่นปลอดภัยอย่าได้มีรถคันใดเสียหลักมาชนเราจนเสียชีวิตข้ามทางในขณะทำงานอย่าได้มีเหตุอันใดที่จะทำให้เส้นทางของเราที่เราทำกลายเป็นเส้นทางที่คนเชื่อว่าเป็นอัปมงคลคือมีอุบัติเหตุบ่อยครั้งขออำนาจบารมีพระรัตนตรัยช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้มีความสุขความเจริญอายุวันโนสุขังพลังด้วยกันทุกท่านเถิดสาธุ